เกียงเจ้าพายุแสงกิเลนครับกระเช้าใหญ่แบบเตี้ยของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบเลยครับใช้งานได้ปกติแล้วครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ